นัวซู่เป็นหนึ่งเดียวในหลิงหวินที่รักข้าอย่างแท้จริงนางกล้าพูดว่าข้าหน้าบึ้งน่าเกลียดกล้าใส่อารมณ์กับข้านางทำให้ข้ามีความสุขมากเรื่องอื่นข้าไม่กล้ารับปากแต่ข้ารับปากเจ้านางจะเป็นลูกสาวข้าตลอดไปขอบคุณอาโมพรุ่งนี้ขอให้ฝ่าบาทร่วมมือกับแม่ทัพไห่สวิงบุกโจมตีสวนมู่เต็มกำลังได้วิเชนอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างใต้เท้าบาดเจ็บเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกเจ้าบุกฆ่าทั่วสีทิศในสนามรบถ้าไม่ใช่เพราะสวินหยางรอบโจมตีคงไม่มีใครต้านทานได้สมแล้วที่เป็นพี่น้องข้าที่ไหนกันข้าแค่กังวลว่าอาการบาดเจ็บจะไม่ผลกับการต่อสู้ครั้งหน้าข้าแค่มาบอกเจ้าว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มศึกตัดสินกับสวินหยางแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วงั้นเหรอวิเชนหากเจ้าไม่อยากร่วมรบในศึกตัดสินเจ้าจะไปก็ได้ยังไงเจ้าก็ไม่ใช่คนของสเวียนมู่ใต้เท้าข้าเป็นคนฝูหยวนเจ้าไม่ต้องพูดแล้วข้าแน่ใจมาตลอดว่าเจ้าเป็นใครแต่ข้าซาบซึ้งที่เจ้าทำเพื่อสเวียนมู่และหวินซังศึกตัดสินวันพรุ่งนี้ข้าสัญญาไม่ได้ว่าจะมีชีวิตกลับมาดังนั้นข้าจะไม่บังคับเจ้าท่านรู้อยู่แล้วเหรอถึงแผนของเจ้ากับเซิ่งหลุนจะรอบคอบยอมทำให้หน้าตาของตัวเองพิกลพิการแต่ว่าท่าทางชนชั้นสูงของเจ้าช่างยากจะปิดบังแถมข้าขี้ระแวงอยู่แล้วผู้หญิงของข้ายังไม่เชื่อใจเลยนับประสาอะไรกับเจ้าแล้วทำไมถึงไม่ฆ่าข้าหลายปีที่ผ่านมาท่านยังทำเหมือนข้าเป็นพี่น้องถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อนเจ้าโกหกข้าข้าฆ่าเจ้าไปแล้วตั้งแต่อาม่อตกลงไปในหยู่หยวนข้าเข้าใจความเป็นจริงบางอย่างแค่มองด้วยตายังไม่พอแต่ต้องรู้สึกด้วยหัวใจข้าจึงยอมให้เวลาเจ้ายอมบอกว่าจริงๆเจ้าเป็นใครหลายปีที่ผ่านมาข้าไม่สนว่าเจ้าคือจิงสือหรือว่าอุ้ยเฉินเจ้าตั้งใจสร้างอาวุธชั้นสูงให้ข้ายามนำทัพทหารเจ้ามุ่งนำหน้าโดยไม่กลัวตายเจ้าพยายามจัดการสเวียนหยางให้สเวียนมู่เจ้าทำทุกอย่างก็เพื่อสเวียนมู่แล้วข้าจะฆ่าเจ้าทำไมขอถามหน่อยสิเจ้ายังแยกได้อีกหรือว่าเจ้าคือจิงซือที่ปรึกษาของเซิ่งหลุนหรือคืออุ้ยเฉินของข้าและพี่น้องที่ดีของเย่เฟิงข้าจะไม่ปิดบังความจริงเซิ่งหลุนเรียกข้ากลับไปนานแล้วแต่ว่าข้าตัดสินใจอยู่ที่เสียนมู่พรุ่งนี้ข้าจะสู้เพื่อเสียนมู่ข้าแค่หวังว่าหลังสงครามนี้ถ้าหากมีโอกาสข้าจะได้กลับไปอยู่บนเขากับอื่นซังข้าสัญญาถ้าข้ามีชีวิตกลับมาได้ข้าจะช่วยเจ้าแย่งชิงอื่นซังกลับมาให้เจ้าได้หนีไป
ขอบคุณใต้เท้าพรุ่งนี้เจ้าและพี่ข้าจะได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่อีกครั้งโดนแผลเต็มๆเลยเราไปก่อนละเจ้าพักผ่อนให้มากๆนะศึกพรุ่งนี้หากทำอะไรไม่ได้ก็รักษาชีวิตเอาไว้ก่อนยังไงหวินซังก็รอเจ้าอยู่ข้ารู้แล้วไปไม่ไหวละองหญิงเรียกข้าเหรอใช่ข้าจะไปแล้วช่วยข้าเอานี่ไปให้เซียนหยางหวังทีนะองหญิงทำไมท่านต้องไปจากเซียนหยางด้วยทำไมล่ะเซียนหยางเป็นบ้านของพวกเราทำไมท่านต้องทิ้งบ้านไปด้วยถ้าท่านไปจู่จูก็ต้องเสียเพื่อนไปอีกคนข้าจะไปตามหาบ้านของข้าแต่ไม่ใช่ที่นี่หรอกข้าจึงต้องไปจากเซียนหยางไปเขาผงบู่ข้าจะไปหาบ้านของข้าจริงๆเขาผงบู่เขาผงบู่อยู่ที่ไหนเหรอเป็นสถานที่ที่สวยงามมากแล้วเขาเซียนหยางไม่ดีเหรออุดมสมบูรณ์อยากได้อะไรก็มีทุกอย่างแถมเซียนหยางยังสวยมากด้วยเจ้าไม่เข้าใจหรอกผู้คนในเซียนหยางรับผิดชอบมากเกินไปพวกเขาเจ็บปวดมามากบางทีสำหรับเจ้าที่นี่อะไรก็ดีแต่สำหรับข้าข้าต้องระวังทุกสิ่งที่พูดและทำข้ากลัวว่าข้าถ้าพูดผิดไปจะมีคนมากมายต้องตายเพราะข้าถ้าข้าเป็นท่านคงเศร้ามากเลยเพราะงี้ข้าถึงได้อิจฉาเจ้าไงล่ะฮะทำไมล่ะข้าเป็นแค่ท่อนไม้ท่านไปถึงพระชายาของเซียนหยางท่านจะอิจฉาข้าไปทำไมข้าอิจฉาพระเจ้าเป็นตัวของตัวเองได้ข้าเป็นพระชายาของเซียนหยางเป็นองค์หญิงใหญ่ของเซียนมู่เพื่อปกครองบ้านเมืองกลับต้องเป็นเหยื่อแต่ว่าไม่มีหนทางเป็นตัวของตัวเองได้หวินซังองหญิงตื่นจูไม่ค่อยเข้าใจไม่ต้องเข้าใจหรอกเจ้าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วเขาผงบูคงจะดีมากๆเลยแล้วนะแต่ว่าตื่นจูไปกับท่านไม่ได้เพราะตื่นจูต้องอยู่ตำหนักชาวหวินรอองชายวิเฉินกลับมาร ักษาตัวด้วยท่านก็เหมือนกันWow.
ิงซื้อข้ามาแล้วตอนนี้ข้าเห็นท่านแล้วข้าแค่อยากมองท่านอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแต่ว่าข้ารู้ว่าเป็นไปไม่ได้ท่านต้องยังอยู่ที่เซียนหยางนะอยู่กับเซียนหยางอี้เฉินผู้เลื่องชื่อเขาเป็นคนดีข้าหวังว่าเขาจะดีกับท่านหวินซังข้าไปอยู่กับท่านบนเขาเผิงหูไม่ได้แล้วข้าทำให้ท่านหมดศรัทธาอีกแล้วสัญญาที่ข้าให้กับท่านในชาตินี้เหมือนจะทำให้ไม่ได้เลยแต่ว่าคนที่ได้พบกับท่านริมสระผลึกแก้วชายผู้อยู่เชิงเขาหยางปีไม่ได้ทำให้ท่านผิดหวัง
水，千山又回到最初的起点。如烟往事随风而散后，想起你的脸。岁月尘封多少故事，秋风依然，花繁月满，岁岁年年谁在留恋。几段思念，明月相伴回到从前，草长莺飞时节，你的笑颜如花明媚整个春天。白云苍狗把流年偷换成泛黄的相片，何日灯下重逢，细说愁怅，把美酒满斟饮尽，携手看归雁向天边。
ข้าจะปลดปล่อยพลังอยู่หยวนในตัวข้าแม้หัวใจข้าจะถูกแผดเผาจนหมดสิ้นแล้วก็ตามหยุดได้แล้วตัวเองแล้วแลกกับความสงบสุขได้งั้นข้าก็ขอตายให้มันเป็นข้าอาโม่จำคันธนูผานกูได้ไหมกูหยิบปี้บอกว่าคันธนูผานกูเนี่ยไม่มีลูกศรที่คู่ควรศรเดียวที่มีคือหัวใจใช้ใจแลกใจThank you.
จ้าไปจากข้าอีกไม่เป็นไรก็ดีแล้วทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้เจ้าแลกใจเจ้ากับใจข้าทำไมรู้ไหมเจ้าต้องมาตายแบบนี้รู้สิน่าเสียดายนะไม่ได้อยู่ดูนวดสู้โอขึ้นอีกแล้วไม่ได้เห็นวันที่นางแต่งงานเราสามคนไม่เคยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ข้าไม่อยากให้เจ้าตายต่อไปข้าจะอยู่กับเจ้าทุกวันเลยข้าขอโทษอาม่าข้าก็ไม่อยากตายหรอกแต่ข้าไม่มีทางเลือกอาม่าสัญญากับข้าเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมสัญญากับข้านะได้ข้าสัญญากับเจ้าประวัติศาสตร์ในโลกนี้จะถูกเขียนโดยผู้ชนะเมื่อนวดสู้โตขึ้นเราได้ยินคนอื่นพูดว่า
พ่อของนางเป็นปีศาจโหดร้ายกระหายเลือดที่ล่อลวงแม่ของนางอม่อนางอาจจะเกลียดข้านางอาจจะเกลียดเจ้าด้วยแต่เจ้าต้องบอกนางให้ข้าว่าข้ารักนางมากบอกนางว่าพ่อกับแม่ของนางไม่ใช่คนแบบนั้นนางไม่จำเป็นต้องอับอายข้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ข้าไม่อยากให้ลูกสาวของเราต้องเหมือนข้าตั้งแต่วันที่นวดสู้เกิดข้าไม่เคยได้ทำหน้าที่พ่อเลยสักวันสิ่งเดียวที่ข้าทำให้นางได้คือช่วยชีวิตแม่ของนางเอาไว้บอกให้นางรู้ว่าพ่อกับแม่ของนางเป็นคนแบบไหนนางจะได้ภาคภูมิใจไปตลอดชีวิตไม่นะข้าไม่อยากอยู่คนเดียวข้าไม่อยากอยู่คนเดียวไม่เอาข้ารู้ว่ามันเจ็บปวดแต่จงมีชีวิตต่อไปเพื่อนางเพื่อข้ารอจนถึงวันที่นวดสู้โตขึ้นเจ้าจะเข้าใจสิ่งที่ข้าทำในวันนี้เจ้าจะรู้ว่าทุกความเจ็บปวดนั้นคุ้มค่าได้ไหมอัมโมข้าขอร้องสัญญากับข้าเจ้าต้องมีชีวิตอยู่สัญญากับข้านะเสมอข้าจะรอให้เจ้ามาหาข้าอาม่พอนวดสู้โตขึ้นข้าอยากให้เจ้าบอกข้าเองว่านางอยู่อย่างมีความสุขเจ้าต้องให้นางตะโกนเรียกพ่อขึ้นฟ้าข้าจะตั้งใจฟังมันคงเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดมันจะเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดในโลกได้หรือไม่เจวินไปข้าจะพาเจ้าไปหาดั่วซู่ข้าอยากให้เจ้าได้ยินนางเรียกว่าพ่อไปเราไปกันเถอะอัมม่อเจ้านี่โง่จริงๆอัมม่อคนโง่ของข้าไปกันเถอะอัมม่อคนโง่ของข้าทำไมเจ้าถึงได้ง้อแบบนี้ทำไมเจ้าเชื่อคนอื่นง่ายนะข้าไม่วางใจเลยที่ต้องทิ้งเจ้าให้แบบนี้จำไว้นะต่อไปอย่าเชื่อใจคนอื่นง่ายๆเข้าใจไหมจูวินเจ้าอดทนเอาไว้ก่อนนะไปหาลูกสาวของเรากันดีไหมดีข้าไปข้าจะไปนะข้าจะอดทนข้าอยากไปข้าจะไปข้าจะอดทนเป็นความสามารถแท้回身的一瞬间จูวินจูวินจูวินเจ้า
小树下陈年德瑟笑容德瑟ลืมตาขึ้นมาเร็วข้าวรีบดูสิพระอาทิตย์ตกสวยงามมากมันสวยงามมากจริงๆแต่ไม่สวยเหมือนตอนที่เราเจอกันชีวิตลืมตาขึ้นมาดูสิจะลืมตาขึ้นมาดูสิชีวิต穿越荆棘烈焰，那关长路多艰险，不怕那一天宿命轮回间，谁要分别？原来重逢超越命运极限，错过不过是最勇敢磨练，就算彼岸渐远。ถ้าต้องการเจออาโม่จะฆ่าข้ากับเชิญส่วนอย่างรุ่งขอลาก่อนอาโม่พระเจ้าใส่เสื้อคลุมที่ข้าทำให้ข้าจะมาหาเจ้าทุกปีข้าไม่ลูกสาวแล้ววันนั้นชื่ออุ๋นตายหายไปสู่ป่าเขาข้าอยู่ที่รั่วเจียงเพื่อจะได้มาหาเขาทุกวันมาคุยกับเขาอยู่เคียงข้างเขาข้าให้เซิ่งหลุนดูแลนั่วซู่ข้าเชื่อว่าเซิ่งหลุนจะดูแลนั่วซู่เหมือนลูกของเขาที่ตำหนักเฉาอินไม่มีใครอยู่ที่นั่นอีกแล้วเหลือเพียงจือจูที่ยังคงคอยดูแลตำหนักเฉาอินเขารู้ว่านางยังรอคอยรอคอยพี่ใหญ่กลับมาเสด็จพ่อออกไปทำสงครามอีกครั้งในที่สุดท่านก็รวบรวมต้าหวงได้หลายร้อยปีต่อมาต้าหวงก็ไม่มีสงครามอีกชื่ออินเจ้าเสียสละเพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันที่หุบเขาปูกุ้งสวนดอกท้อแห่งนี้จะเป็นบ้านของเราสองคนตลอดไป却浮生缘眉目间还有